เราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่งที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนอมตะวาจานำพาพ้นจากทุกข์ได้จริงให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ทำจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายมีความโลภโกรธหลงเป็นต้นอย่ารักษาความโลภมันให้ทานอย่ารักษาความโกรธมันรักษาศีลมีจิตเมตตาอย่ารักษาความหลงมันเจริญสมถะวิปัสสนาพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความศรัทธาพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความเพียรพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสติพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสมาธิพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีปัญญาตาของเรานี่เหมือนงูหูของเราเหมือนจระเข้ปากลิ้นของเราจมูกของเราเหมือนนกปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้านตัวของเราเหมือนหมาป่าใจของเราเหมือนลิงเอาสติมัดติงจึงจะได้ถึงพระนิพพานโลภมากทุกมากโลภน้อยทุกน้อยไม่มีความโลภไม่มีความทุกข์โกรธมากทุกมากโกรธน้อยทุกน้อยไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์หลงมากทุกมากหลงน้อยทุกน้อยไม่มีความหลงไม่มีความทุกข์ถือตัวมากทุกมากถือตัวน้อยทุกน้อยไม่ถือตัวไม่มีความทุกข์อดดีมากทุกมากอดดีน้อยทุกน้อยไม่อดดีไม่มีความทุกข์ตัณหามากทุกมากตัณหาน้อยทุกน้อยไม่มีตัณหาไม่มีความทุกข์อวิชชามากทุกมากอวิชชาน้อยทุกน้อยไม่มีอวิชชาไม่มีความทุกข์อุปทานมากทุกมากอุปทานน้อยทุกน้อยไม่มีอุปทานไม่มีความทุกข์อย่าเห็นแก่ตัวอย่าโมประมาทอย่าขาดสติสมาธิมั่นคงดำรงความซื่อสัตย์มีสัจจะต่อตัวเองยำเกรงต่อเทวดาฟ้าดินอย่ากินของร้อนอย่านอนในไฟจงทำใจสงบเย็นมีเมตตาเหมือนพระย่อมชนะมารอยากร่ำรวยต้องหมั่นให้ทานอยากรูปงามต้องรักษาศีลมีจิตเมตตาอยากพ้นภัยในวัฏสงสารต้องหมั่นเจริญสมถะวิปัสสนาอันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจมิใช่หรือถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าใจไม่ยึดถือก็เป็นสุขไม่ต้องทุกข์ใจอะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ยคนรู้ท่านผู้รู้แสวงหาทางนิพพานมนุษย์เดินวนตายเกิดในวัฏสงสารแสวงหาแต่ทุกข์แสวงหาแต่ของสมมุติทุกกายอย่าทุกใจเจ็บกายอย่าเจ็บใจร้อนกายอย่าร้อนใจเหนื่อยกายอย่าเหนื่อยใจหนักกายอย่าหนักใจ
นิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรารู้จักปล่อยวางดังนี้แลนิพพานัปปัจจโยโหตุนิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้แลสาธุสาธุสาธุ